อ้ยนั่นคือเมาอะไรแค่ไหนสวัสดีป่าลูกนี่แหละคือพวงมาลัยเป็นระบบ ตอนที่พาพี่น้องไปใช้พี่น้องขอยังบ้าง สีผ้าอันพี่น้องไปเบิ่งกันหน้าไม่หยาพี่น้องไม่หยาห้องเครื่องเนาะกับดินเนาเครื่องร้ายกว่าดินเนาเครื่องอีกพี่น้องเลยหน้าหยาเจ้าเธอแต่ราคาว่าทำเจ้าเราเลือกอย่างคู่พี่น้องนะเราเลือกอย่างคู่ว่าดินหน้าหยาร้ายมันใดเราจะมาแบ่งกับมูลรกหมดนั่งหมดจักแล้ว เอาฉันมาเกี่ยวเลยเนาะอยู่ดีๆฉันก็เป็นประเด็น อันนั้นร้ายกว่าหน้าดินเจ้าอีกเลยอย่างนี้แดนนี่ที่เขาห้อยพิงหลังลูกทอดป่าทอดหวยร้ายเอาเลยเอาดินหน้าเอาดินอยู่ปากซองเอาท้องไป พ่อเอา2 อันเท่านั้นเลยโอ้ยสงสัยมันได้หัวเจ้าแล้วนี่นะ กี่โลกเนี่ย เย็นน้ำไผ่ลูกเอา2 อันนะหรือเย็นน้ำไผ่ลูกเอา2 อันแล้ว นั่งข้างทางเลยไปลงเบิ่งหวยไหมกูเลยเฮ้ยเขตแดงกับทางนี้กันย่างหมูก็นั่งทางเลยว่าต้องอาบน้ำบ่ต้องอาบน้ำบ่ มันต้องคม เจ้าเคยลงอาบเป็นไง ต้องคมนะ อาบไปเลยปลาเปลือยอาบปลาห้ำอาบกับผู้สาว แต่ก็ยันนี่ยังมาเจ้าเขาบอก โอ้ยใหญ่ไปต้องแกะจังนะฮะ ยังเลย เขาเอิ้นยังนี่เนาะเขาเอิ้นน้ำยังหวยดูลำหวยเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวลงไปมันขึ้นยากเด้ไป ไปไล่ คือเบ็ด ลายเลยลายกันหน้าลายก็ดินเจ้าแล้วอันนี้ไปนี่ต้องนั่งนะสั่งกันเลย พี่หนาอย่าลืมดิพี่หนายังซื้อสวยอยู่ เดินมาอยู่เฮ้ยเฮ้ยตั้งเล่นได้ละยิงใหญ่เลยปุ๊บ 4 ล้าน9 ล้าน จะมี 9 ล้านเลยแบ่งเลย9 ล้าน ดินอยากได้มาลายเนาะราคาเป็นลีบัตรนั้น30,000ป้าย 90,000คนจะพักผ่อนโอ้ยแบ่งเป็นวินแล้ว ลูกบ้านแล้ว
มีเนี่ยเมื่อยแล้วสมีเต้นดอกเด้อสมี เบิดอ่ะ ยึดกัน จักเบิร์ดอ้าย ไหนลูก งู ตาลูกประทังจัก เดี๋ยวนี้นะไปนี่ จอดกูจอดลัดป้าบุ้ง ทั้งหมดนี่ได้สับเบิร์ดไปใส่อู้ยดูเรื่องพวก ด เรา อกสังเป็นวะน่ะ ฮะ ดอกสังเป็นแหละ โอ้ยมันจะเป็นหมาอาจจะอยู่หน้าห้ากับเป็นนะครับ เครื่องหน้าตาสีบคมเดี๋ยวนะโอ้นุ่มแม่นี่น้องดึงแม่เขาโคตรเลยดึงหน้าตา เอาไว้ ดึงแม่เขาคมเลยลุงแอนลุงแอนลุงแอนลุงจับคุณน้องโอ้แน่นอน เจ้าหลวงมึงเรียน ยืนเรียนกันเนาะเอาส นี่ มิ เนี่ย สมิไปใช้น่ะเอาเด้อ หยอกเลย ขนาดอ้วน เฮ้ย ดูจับ อันนี้เด้อเจ้าอ่ะมันอยู่เยอะไปแล้วเด้อเจ้ามาอยู่พี่ว่ามันแบ่งแล้วเหรอปล่อยอยู่ข้างหลังปล่อยเอาเมียใหม่ไปอยู่น้ำ คอยคอยลุงหมีวะ เจ้าอยู่พี่แล้ว ให้หยอดนี่เด้อเจ้าแล้วก็สิทีมจะไปอยู่นี่คนสิเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้ออยู่นี่เด้อเมื่อยเด้อ บ่ใจแล้วจะนั่งเบิดเลยนั่งเบิดจ้ะนั่งเบิดตุ้งตรงนี้ รู้ทางคามหนวดน้องเนี่ยก็นั่งบนตูสามีอยู่นะพี่น้องเอ้ยไก่มาสีเอาอันให้ มาทางอุ้มนี่ ให้เพื่อนกับมันลูกๆมันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยแล้วไก่นั้นอยู่ปักซองนั่นไก่สี่ห้าคน ไอ้พูดอะไรเขาไม่ได้ยินเนี่ยนะเราเราเป็นอันนี้ วันนี้เหรอเนี่ย คุโม่ อ่าคันหนึ่งคันสองเท่านี้คันนี้ ท่านเจ้า มันเป็นทั้งนี้ ท่านเจ้าผู้ชายมาสิกันนะ ทั้งนี้นะมันใหญ่ทั้งนี้นี่คือผู้ชายแหลมมากแม่นย่างโอ้ยแข็งแรงขนาดเดี๋ยวผ้ากระสอบแบกกระสอบเขาเนาะ ว่าไปว่าเล่นว่าอะไรนะบ่ไรเนาะ ถือเรื่องถ่ายพาไปก็พามา โอ้พี่น้อง
น้องจนขำจนมืดพี่น้อง ชั่วโมงหนึง ไม่กูตา โอ้ไม่ขุดตาจ้ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนพี่น้องเด้อสบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง ไป